สดีครับมันเข้ามาขอบคุณจีอิงไม่ให้ไปช่วยจีเอเลยจีเอเลยมันได้สอนความคิดที่ผิดให้กับจีเอเลยและบอกว่าจีอิงนั้นเป็นคนขโมยมือของจีเอเลยไปอยากให้จีเอเลยเขารู้เบอร์จับตัวตอนที่สอบสิ้นฝังและเราไปโจมตีฝ่ายจีอิงเห็นแค่ไม่จีอิงฝังนั้นคือว่าเอาไว้อีกตัวหนึ่งนอนอยู่จ้าจึงทำให้เขานั้นไม่สามารถขยับตัวได้และหมดสติไปหลังจากนั้นไม่นานมือของจีเอเลอร์ก็ได้ปรากฏออกมามือเหล่า